กว่าจะมาเป็นเว็บไซต์นะครับเราจะพาคุณผู้ชมย้อนอดีตกลับไปนั่งทำแมชชีนกลับไปอีกแล้วครับผมย้อนกลับไปโน่นเลยปี 1990 ครับ1990ยุค90ใช่แล้วครับยุค90เลยยุคนี้เป็นยุคที่พิเศษมากๆมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นบนโลกนี้ แล้วก็ผู้คนสนุกสนานมากมายแล้วทุกคนก็ยังคิดถึงไม่หยุดนะฮะอินเทอร์เน็ตย้อนกลับไปประมาณนั้นครับประมาณปี 1990 ครับผมนะฮะคนที่เรียกว่าเป็นบิดาแห่งระบบ World Wide Web ก็คือเซอร์ทิมเบอร์เนอร์สลีนะครับน่าจะเคยพูดในรายการไปหลายรอบแล้วนะฮะท่านเซอร์เนี่ยตอนหลังไม่ได้ตำแหน่งท่านเซอร์นะครับท่านเซอร์ก็ไปทำงานอยู่ที่สถาบันเซิร์นสถาบันเซิร์นเนี่ยทุกวันนี้ที่เขาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาจะมีทุกคนจำได้ไหมที่เขาเรียกว่าลากคอริดอร์ใหญ่ๆที่เป็นอุโมงค์ใต้ดินที่ทดสอบเรื่องของลมประจุการวิ่งของอะไรสนามแม่เหล็กอะไรทุกอย่างเนี่ยอันนั้นแหละอันนั้นคือเซิร์นเป็นสถาบันใช่ไหมอันนั้นคือสถาบันเซิร์นซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับกรุงเซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันอยู่ห่างออกไปจากเมืองสักประมาณ25 กิโลเมตรเพราะว่าเผื่อมีระเบิดตุ้มตั้มอะไรเนี่ยในนั้นเนี่ยมีโปรเจกต์ที่แบบว่าทันสมัยเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือ World Wide Web World Wide Web เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณปี 1990 แล้วก็เซอร์ทิมเบอร์เนอร์ก็ได้ออกมาประกาศให้คนทั้งโลกรู้จักว่าพอเรามีอินเทอร์เน็ตมันสามารถเชื่อมโยงข้อมูลที่อยู่ไกลๆหากันได้ใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมโยงหากันได้ใช่ครับสิ่งที่ต้องคิดก็คือแล้วข้อมูลเหล่านั้นอ่ะมันจะอยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ยังไงหนึ่งคือมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ไงมันมีเซิร์ฟเวอร์ต้องต่ออินเทอร์เน็ตแล้วแต่ละคนก็จะเรียกข้อมูลนั้นออกจากแต่ละเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วเวลาเรียกข้อมูลต้องเรียกยังไงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างแล้วจะต้องเรียกยังไงด้วยใช่ทฤษฎี World Wide Web มันไม่ใช่แค่บอกว่านี่คือเว็บไซต์นี่คือเซิร์ฟเวอร์ในที่ต่างๆในโลกมีเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมันจะต้องมีภาษาและที่อยู่ที่เราจะติดต่อสื่อสารกันใช่ที่อยู่ใช่มันถึงจะลงตัวเป็น World Wide Web ใช่ไหมฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเว็บไซต์เว็บแรกของโลกนี้นี่คือหน้าตาเว็บไซต์เลยใช่ไหมครับนี่ครับมีแค่นี้ครับยุคแรกมีได้แค่ตัวหนังสืออย่างเดียวเป็นพื้นหลังสีขาวๆเลยนะนี่เขาบอกเลย World Wide Web is a wide area hypermedia information ว่ากันไปนะอธิบายเทคนิคกันไปแล้วก็มีลิงก์นี่เขาโชว์ลิงก์ด้วยนะส่วนที่เป็นสีน้ำเงินคือลิงก์พอคุณคลิกเข้าไปในลิงก์มันก็จะไปหน้าต่างๆได้ไปหน้าอื่นๆได้ยกตัวอย่างนี่คือด็อกิวเมนต์ที่คุณสามารถเปิดขึ้นมาได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนี่คือตัวอย่างของเว็บไซต์เว็บแรกของโลกเลยใช่ต้องน่าทึ่งนะครับว่าท่านเซอร์คิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้เนี่ยครับคือเขามองเห็นเครือข่ายเขาต้องมองว่าเอาอะไรไปใส่ในเครือข่ายแล้วในเครือข่ายเนี้ยมันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์มีเว็บไซต์นี่จะต้องเป็นด็อกิวเมนต์แบบไหนคนถึงจะเปิดได้เป็นภาษากลางเสร็จแล้วเวลาคนจะหาไอ้เว็บไซต์นี่หรือข้อมูลนี้มันจะต้องหาจากที่ไหนมันก็จะต้องมีโดเมนเนมหรือว่าชื่อเว็บไซต์ที่เราเห็นทุกวันนี้ world wide web อะไร http : ทั้งหมดนี้คือทฤษฎีโดเมนเนมมันอยู่ในหนึ่งใน world wide web นี่แหละถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นที่อยู่ครับผมเราต้องกำหนดที่อยู่ขึ้นมาครับแล้วเบื้องลึกเนี่ยเขาไม่ได้คิดแค่ชื่ออย่างเดียวนะเขาคิดเรื่องของ IP address ขึ้นมาอีกโอ้มาแมทระหว่างชื่อกับ IP ด้วยโอ้โห127.128อะไรก็จุดอะไรก็ว่ากันไม่รู้เสร็จแล้วแปลงเป็นโดเมนเนมออกมาเพื่อให้คนเข้าใจง่ายแล้วก็พิมพ์ worldwideweb.cern.ch อะไรก็ว่าไปแล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์นั้นได้เลยเบราว์เซอร์ก็เหมือนกันยังไงครับคิดเสร็จแล้วว่าจะพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมฮะพิมพ์ตรงไหนล่ะมันก็ต้องมีช่องก็ต้องมีโปรแกรมที่มีช่อง URL ที่จะใส่ที่อยู่นี้ซึ่งมันเป็นโคดดิ้งที่จะอ่านภาษานี้แล้วพาไปสู่จุดหมายปลายทางตัวเบราว์เซอร์นี่แหละคือตัวถอดรหัสถอดรหัสภาษาที่เขาเขียนกันเนี่ยก็คือถอดรหัสแต่ภาษามันจะเขียนเป็น HTML อะไรก็ว่าไปเนี่ยมันก็จะแปลงเป็นรูปที่เราเห็นเป็นหน้าตาที่เราเห็นแล้วลองนึกภาพดูนะฮะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยแค่นี้เองมันสามารถเป็นระบบ World Wide Web แล้วเราใช้ได้จนถึงทุกวันนี้โอ้โหใช่แล้วเพิ่มที่เหลือคือเพิ่มฟีเจอร์หมดนะใช่คือคุณมีอะไรล่ะมีเว็บมีเซิร์ฟเวอร์มีโดเมนมีเลข IP เสร็จแล้วคุณก็มีโปรแกรมเปิดมันเบราว์เซอร์แค่นี้แหละทุกเครื่องในโลกเนี่ยสามารถจัดการกับสิ่งนี้ได้หมดเลยเข้าถึงสิ่งนี้ได้หมดเลยสามารถเข้าถึงได้หมดทั้งโลกทุกแพลตฟอร์มคิดได้ยังไงนะผมว่าเขาคิดได้ยังไงนี่คือเบสิกพื้นฐานที่
World Wide Web ทำเอาไว้แล้วสุดยอดมากๆใช่ไหมฮะปู่เป็น30 ปีที่แล้วนะใช่ครับนานมากแล้วเขาคิดได้ยังไงแล้วอินเทอร์เน็ตมันยังไม่แพร่หลายทั้งโลกนะทุกวันนี้อย่าพยายามเข้าไปหาหน้าตาของลิงก์ที่จะกดไปเว็บไซต์แรกของเซิร์นอันนั้นนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะไม่อยู่แล้วเมื่อกี้เราลองหาจาก Google เราเจอลิงก์นะครับเราหาจาก Google เรากดลิงก์เข้าไปแล้วผลปรากฏว่าเบราว์เซอร์นี่หมุนอาจจะง่วงนอนหมุนเป็นเต่าเลยหมุนแนวเซิร์ฟเวอร์อาจจะง่วงนอนอยู่แล้วก็ไม่ขยับขยื่นเลยนะฮะน่าจะไม่อยู่แล้วครับผมนะฮะถ้าจะหาเป็นรูปภาพง่ายกว่าใช่ครับนะครับทีนี้ช่วงท้ายผมมีสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับเว็บไซต์ซึ่งหลายคนน่าจะประดับความรู้เอาไว้เรารวบรวมสถิติอันนี้คืออัปเดตปี 2566 นี้เมื่อตอนต้นปีครับผมพี่ออสคิดว่าทุกวันนี้เรามีเว็บไซต์ทั้งหมดกี่เว็บไซต์ครับในโลกนี้100 ล้านตีไป100 ล้าน100 ล้านเหรอน้อยไปเปล่า100 ล้านเว็บไซต์ผ่านมาตั้งเกือบ10 ปีมีเพิ่มอีก20เองเหรออย่างนั้นเป็น1,000 ล้านเว็บไซต์ใกล้เคียงทุกวันนี้เนี่ยนะใกล้เคียงมีเว็บไซต์เป็น1,000 ล้านเลยเหรอจากสถิติการนับนะฮะครับจากโดเมนและไฟล์เว็บไซต์ที่มีอยู่ทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ในทั่วอินเทอร์เน็ตทั่วโลกครับตอนนี้เรามีเว็บไซต์อยู่ประมาณ 1,130 ล้านเว็บไซต์เป็น1,000 ล้านเว็บไซต์เลย1,130 ล้านเว็บไซต์เยอะมากนะฮะคือตั้งแต่คือที่ออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมหรือว่าทั้งหมดมีข้อมูลเสริมเพิ่มขึ้นไปอีกว่า 1,130 ล้านเว็บไซต์ 82% ใช้ไม่ได้ก็800 กว่าล้านประมาณ900 กว่าล้านใช้ไม่ได้คือเปิดเข้าไปเนี่ยไม่มีคนเข้ามั่งอันนี้เขารวมหมดคือไม่มีคนเข้าหรือว่าไม่มีเนื้อหาหรือเปิดไม่ได้เปิดไม่ออกไม่มีแอคทีฟแล้วแปลว่าที่เหลือจริงๆก็แค่ประมาณ300 ล้านที่แอคทีฟจริงๆแล้วใช้งานได้ในปัจจุบันมีอยู่121,724 ล้านเว็บไซต์เหลือแค่200 กว่าล้านเหลือน้อยเลยนะเหลือน้อยเลยผมแปลว่าเว็บถ้าเราทำเว็บไซต์อยู่แสดงว่าตั้งแต่ยุคเว็บ 2.0 ที่เราเล่าในเรื่องวิวัฒนาการไปเนี่ยโซเชียลเนี่ยทำให้โลกมันคึกคักขึ้นก็จริงแต่วงการเว็บไซต์ก็ไม่ได้โตไปมากนะใช่ก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยหลายธุรกิจเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียในการทำธุรกิจแล้วบอกว่าไม่ต้องทำเว็บไซต์ก็ได้ไงมีช่วงหนึ่งที่คนบอกว่าเฮ้ยใช้ Facebook ก็ได้ใช้ IG ก็ได้แล้วใช้ LINE ตอบเวลาการทำค้าขายเนี่ยอันนี้ไม่ต้องมีเว็บไซต์ก็ได้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทุกวันนี้เว็บไซต์ที่ใช้ได้มันเหลือมันน้อยลงคือสร้างมาแล้วก็ทิ้งไปเลยเพราะคิดว่าไม่ได้ใช้แล้วมาดูสถิติต่อไปครับเว็บไซต์ใหม่จะมีการถูกสร้างขึ้นแล้วแอดขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตใส่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ทุกๆ3 วินาทีจะมี1เว็บไซต์3 วินาที1นับเลย1 2 3มีแล้ว1เว็บไซต์ขึ้น1เว็บไซต์โอ้โหเยอะนะ1 2 3ไม่ละโอ้ไม่ละมันมาเร็วมันยังงอกขึ้นมาเยอะๆนะแต่ในภาคธุรกิจสถิติไม่เคยโกหกใครครับภาคธุรกิจเนี่ยเว็บไซต์ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ใช่ 71% ของภาคธุรกิจในโลกนี้มีเว็บไซต์ครับและสถิติต่อมาคือ 28% ของธุรกิจทั้งหมดในโลกนี้เป็นธุรกิจที่ดำเนินการทางออนไลน์ 28% ไม่ได้มีหน่วยงานห้างร้านจริงคือออนไลน์เต็ม 28% ของธุรกิจเป็นออนไลน์หมดคืออยู่บนเว็บไซต์อย่างเดียวนี่น่าสนใจอันนี้ครับผมแล้วก็สถิติต่อมา 43% ของธุรกิจขนาดเล็กมีวางแผนที่จะลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพของเว็บไซต์เพราะว่าประสิทธิภาพของเว็บไซต์สำคัญมากใช่ทุกวันนี้นะครับคนที่เรียนรู้วิธีการสร้างเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีคนอีกอาชีพหนึ่งเรียกว่าเว็บจูเนอร์ไว้ทำอะไรครับเว็บจูเนอร์เนี่ยมีเอาไว้ปรับแต่งเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาแล้วเพื่อปรับแต่งให้เว็บไซต์นั้นมีประสิทธิภาพดีที่สุดคือมีขนาดที่เล็กที่สุดขนาดเล็กทำให้โหลดเร็วทุกฟังก์ชันต้องพร้อมทำงานตอบสนองได้เป็นอย่างดีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าที่ของเว็บจูเนอร์คือจูนให้เว็บนิ่งวิ่งเว็บเร็วใช่สมัยแรกๆนะเขาให้คะแนนเป็นคะแนนสูงสุด100ไม่เคยมีเว็บไหนเลยได้คะแนน100เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้จูเนอร์เว็บเนี่ยสามารถจูนให้เว็บเราเนี่ยมีคะแนนเกิน100ได้คะแนนเยอะแล้วมันดีกว่าคะแนนน้อยยังไงครับพี่สถิติต่อมาบอกครับว่าคนจะไม่อดทนถ้าเราเคาะ URL แล้วโดเมนแล้ว3 วิไม่ขึ้นหน้าเว็บไซต์คนจะไม่อดทนคนจะออกทันทีครับผมแสดงว่าอะไรเปอร์ฟอร์แมนซ์ของเว็บไซต์สำคัญมากเว็บต้องเร็วถ้าเว็บคุณเนี่ยโหลดไม่เสร็จภายใน2 วิ 3 วิครับ
คุณไม่ต้องทำไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะคนไม่เข้า ครับผม นี่นะฮะเพราะฉะนั้นจึงแบบโอ้โห ครับ ต้องพยายามเลย ใช่ นะฮะ ครับผม ต้องปรับจูนเว็บไซต์ของตัวเองให้ดีนะครับ ครับผม แล้วก็ในทุกอุตสาหกรรมนะครับลิงก์ของการคลิกข้อมูลทุกอย่างที่คุณทำมันจะหวังผลได้แค่ 4% เท่านั้นของคนทั้งหมดที่เข้ามา อ๋อ ไม่ว่าคุณจะทำอุตสาหกรรมหรือทำธุรกิจประเภทไหน ครับ ลิงก์ที่คุณแปะไว้ในเว็บไซต์คุณเนี่ยคุณจะคาดหวังได้แค่ 4% ครับผม ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วนี่คือสถิติโลก อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่คาดหวังไปมากกว่านี้ แล้ว 93% ของการเข้าถึงเว็บไซต์ คือเราทำเว็บขึ้นมาเนี่ยให้รู้ไว้เลยครับว่า 90% คนที่มาจากที่อื่นแล้วมาคลิกเว็บเรามาจาก Google เว็บไซต์ที่มีคนเข้ามากที่สุดในโลกหนึ่งคือ Google ครับ อ๋อ ยังเป็นอันดับ 1อยู่ใช่ไหม Google 85% คนยังใช้ Google อยู่ อันดับ 2 คือ YouTube ครับ โอ้โหนี่ของ Google เหมือนกันเนี่ย 33% อันดับ 3 Facebook ครับ 17% ครับผม อันดับ 4 Twitter Twitter เยอะ 6.8% ครับ อันดับ 5 Instagram Instagram 6.18%นี่ครับ อันนี้คือท็อป 5 ของโลกนี้ Google YouTube Facebook Instagram Twitter ใช่แล้วครับ โอ้โหก็เป็นเว็บดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับผม ครับผม นะฮะคนส่วนใหญ่จะดูเว็บไซต์ต่อหน้าเฉลี่ยไม่เกิน 5 วินาที 5 วินาทีดูเว็บแค่ 5 วินาทีจบ ไถ ต่อหน้า ไม่มีอะไรน่าสนใจทิ้งไป เพราะฉะนั้นข้อมูลต้องเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเขียนข้อมูลยาวครับ จงสื่อสารสั้นๆ ให้ได้ใจความรู้ 5 เรื่ วิ องเลย 5 วิได้กี่คำเนี่ย นะครับก็ต้องตั้งใจทำให้ดีนะครับ นี่คือความเป็นมาและสถิติของเว็บที่น่ารู้ครับ ครับ นะครับ